ประเด็นสุดท้ายคุณครูขอฝากนะครับผลกระทบที่เกิดจากการมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางเพศมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกันหรือไม่พร้อมจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตามจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็เกิดผลกระทบและผลเสียหลายประการเลยนะครับมีอะไรบ้าง 1. อาการทางกายเจ็บปวดทรมานทางใจก็จิตวิตกเกิดเป็นความเศร้าโศกเสียใจเป็นโรคซึมเศร้าครับ 2. บางโรคบางอาการอาจจะทำลายอวัยวะบางส่วนในร่างกายเราโดยเฉพาะมันเกิดขึ้นในระบบอวัยวะเพศมันก็จะทำลายหรือลดประสิทธิภาพคุณภาพของอวัยวะเพศของเราไป 3. อาจจะส่งต่อไปถึงบุตรหลานของเราหรือลูกของเราเองยกตัวอย่างเช่นโรคที่เกิดเชื้อไวรัส HIV หรือโรคเอดส์เมื่อแม่เป็นพ่อเป็นก็มาติดแม่เป็นก็เป็นไปยังลูกโรคเอดส์รักษาไม่หายนะครับเสียชีวิตหรือดำรงชีวิตอยู่อย่างทรมาน 4. บางโรคทำให้เกิดเนื้องอกถาวรมีติ่งมีรอยแผลเป็นที่น่ารังเกียจปรากฏอยู่ที่อวัยวะนั้นตลอดชีวิตเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกหูหนอนไก่พวกเริมน่าเกลียดนะครับน่าขยะแขยงเพราะฉะนั้นเมื่อเราก็ไปดูภาพเองแล้วกันนะครับคุณครูจะไม่ขอนำมาเผยแพร่หรือนำมาอันนี้ให้ศึกษาเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเพราะแต่ละบุคคลก็มันเป็นภาพที่หวาดเสียวนะครับก็ให้ดูเองนะครับ5. เสียเวลาเสียงบประมาณอย่าลืมนะครับมีค่าใช้จ่ายที่เรื้อรังมากนะครับตลอดชีวิตเลยแทนที่ว่าเราจะนำเงินทองหรือว่าทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยไปแสวงหาความสุขตามอัตภาพของมนุษย์1คนที่พึงจะมีไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวสินค้าไปพักผ่อนหย่อนใจครอบครัวแต่ต้องอยู่ที่ศูนย์รักษาผู้ป่วยเรื้อรังโรงพยาบาลถามว่าชีวิตนี้จะเป็นอย่างไรครับนำทำลายหรือทำร้ายบุคคลผู้เป็นที่รักเพราะมันติดต่อกันไงเรารักใครเราก็อยู่ใกล้ชิดคนนั้นเมื่อเราเป็นคนรอบหรือคนที่เรารักก็เป็นทำลายเขาด้วยเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการป้องกันนะครับง่ายๆไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทางเพศหรือความรุนแรงต่างๆร้ายแรงต่าง1เลยครับเป็นคู่ที่เชื่อฟังไม่ดื้อรั้นเชื่อฟังคำสั่งสอนคำแนะนำของพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์เพื่อนที่แนะนำนะครับที่แนะนำเราครับ 2. มีสติพึงระลึกอยู่เสมอว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำหน้าที่อะไรเวลาไหนควรจะทำสิ่งใดไม่ควรจะทำสิ่งใดเราควรจะมีแผนนะครับเมื่อมีสติจะมีแผน 1. วัยนี้เราจะทำนี้ 2. วัยนี้ทำนี้ 3. ให้เป็นไปตามลำดับขั้นซึ่งในวัฒนธรรมไทยของเรา
ก็มีคำกล่าวคำสอนในเรื่องนี้อยู่ว่าอย่าชิงสุกก่อนห่างธรรมชาติผลไม้จะต้องเริ่มจากอ่อนห่ามและไปสุกงอมแล้วร่วงให้เป็นลำดับขั้นเรานับเลข1ถึงเลข10นับไปทีละเลขครับเมื่อถึงวัยหนึ่งอย่างที่ครูสุพรรณเนี่ยก็นับมาเรื่อยๆผ่านวัยมาเรื่อยๆผ่านวัยมาเรื่อยๆทุกอย่างเป็นไปตามวัยแล้วไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นได้ตลอดมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอสังเกตง่ายๆแม้แต่ความคิดของเราก็เปลี่ยนอยู่เสมอธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงไปตามนั้นมันจะเป็นไปตามวัยนะครับ 3. รู้จักปฏิเสธครับ just say no เดี๋ยวถามแม่ก่อนรอคุณพ่อก่อนรอคุณน้าก่อนคุณอาก่อนรอผู้ปกครองก่อนเราต้องรู้นะครับว่าสถานที่ไหนจะเป็นสถานที่ที่เราไม่สามารถจะดูแลหรือปกป้องตัวเองได้ยกตัวอย่างเช่นที่รับตาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่คนต่างพื้นที่คือคนไม่รู้จักกันมาอยู่ด้วยกันใครทำอะไรที่ไหนยังไงไม่รู้นะครับวัยของเราต้องอยู่ใกล้ผู้ปกครองมากที่สุดถึงตัวจะไม่ใกล้นะครับตามวัยนี่จะรำคาญผู้ปกครองมากเลยครับจะรำคาญคนที่ไม้ครับไม่นะเพราะอยากจะทำตามใจตนเองข้อนี้สำคัญนะครับต้องรู้จักปฏิเสธครับ 4. ควบคุมตัวเองไม่ออกไปเที่ยวไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดที่จะทำให้เรามึนเมาและขาดสตินะครับควบคุมตนเองไม่อยู่ในที่เปี่ยวนับตาครับอีก 5. ไม่รับของคนอื่นครูจะไม่บอกว่าคนแปลกหน้านะครับเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้านะครับเป็นคนที่เรารู้จักมักคุ้นเจออยู่ทุกวันนะครับเราต้องมีปฏิภาณในการหลบหลีกหรือเลี่ยงโดยการใช้การปฏิเสธนะครับคือไม่รับของปฏิเสธถ้าไม่มีผู้ปกครองนะครับหากไม่มีผู้ปกครองให้การอนุญาตไม่รับครับเพราะโดยธรรมชาติมนุษย์บุญคุณต้องทดแทนครับรู้สึกเกรงอกเกรงใจเพราะเขามีบุญคุณต่อเรามันจะสร้างสัมพันธภาพคือความใกล้ชิดซึ่งมันจะเป็นอันตรายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการวันนี้เราก็ใช้เวลาในการพูดคุยในบทเรียนในการเรียนรู้นี้มาก็มากแล้วนะครับก็จะรบกวนเวลาพักผ่อนของลูกนักเรียนในช่วงที่ลูกๆเรียนจะต้องทำภารกิจส่วนตัวนะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจและก็ใส่ใจในหน้าที่ของตนเองเรียนรู้และปฏิบัติเพื่อที่ป้องกันตนเองป้องกันคนที่เรารักพบกันใหม่ในการเรียนออนไลน์ในครั้งต่อไปวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ